จะมีถุงมาปะเขาเนี้ยหนูจะฝากเอาไว้ตอนนี้เหลือ3 ขีดอะไรโอ้อะไรวะบ้านเราเหรอแตกแน่เลยร้านอยู่หน้าพอดีเลยพอดีฮะมันไม่รู้ต้องป่าหรือยังไงเขาดูกันป่ายางวิต้องเข็นไกลไม่เข็นซ้ายอย่างแตกเรียบร้อยกูขับเร็วๆไม่แตกชะลอล้อมแม่ปุ๊บแตกเลยเฮ้ยปกตินิวซีแลนด์นี่ไม่เห็นเบียร์มา2 ขวดนี่ตรงนั้นไหมเห็นหรือเปล่านั่นน่ะเนี่ยเห็นปะกูก็ไม่เห็นมันคือที่อะไรก็ไม่รู้ไปเถอะเอายิงกันบ้านบายปีเตอร์แพนข้าวเปล่าโถนึงนะคะ
กเหลืองอะ สักเหลืองครับ ยังไม่ได้รถบางทีก็เดินใส่ทางเดิน แล้วพูดถึงอยู่ โอ้โหแดกอร่อยเลยทีนี้กูจะเข้าบ้านยังไงเนี่ยโอ้